มั่นใจหรือเปล่าครับว่าคุณรู้ว่าคำว่า loft แปลว่าอะไรสวัสดีครับผมบล็อกเกียรติครับวันนี้ผมจะมาอธิบายแล้วกันนะว่าจริงๆแล้วคำว่า loft แปลว่าอะไรคือช่วงนี้หลายๆคนเขาบอกว่าอยากแต่งบ้านสไตล์ลอฟอยากได้แนวลอฟแล้วรู้เหรอว่าลอฟแปลว่าอะไรรู้ไหมปูนเปื่อยไงปูนเปื่อยแปลว่าลอฟหรือเปล่าเห็นไหมตรงนั้นก็ปูนเปื่อยก็ที่เนี่ยมันลอฟไงแต่มันไม่ใช่แค่ว่าปูนเปื่อยแล้วแปลว่าลอฟนะไม่ใช่ต้องอธิบายก่อนว่าลอฟมาจากไหนลอฟเนี่ยมาจากสมัยก่อนที่เขาเป็นยุคสงครามแล้วในยุคสงครามเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีเงินที่จะพอจะสร้างบ้านใหม่เขาก็เลยไปเอาพวกโกดังเก่าๆที่เคยทำแบบเป็นโรงงานหรือสักอย่างมาก่อนอ่ะเอามาแล้วทำเป็นที่อยู่เขาจนมากเราเกิดจากความจนใช่เขาไม่มีเงินมานั่งแบบฉาบให้มันเรียบให้มีที่อยู่ก็โอเคแล้วใช่นี่คือสงครามถูกมันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมคำว่าลอฟอ่ะมันถึงเป็นอะไรที่มันดูเหมือนสร้างไม่เสร็จอ่ะปูนเปื่อยกำแพงอิฐแดงร้านผับบาร์อะไรต่างๆชอบมีอิฐแดงนะเห็นไหมอิฐไม่ฉาบปูนพวกนี้คือลอฟทั้งสิ้นลอฟอีกความหมายหนึ่งจากพจนานุกรมนะครับก็คือห้องใต้หลังคาถามว่าทำไมเขาถึงเป็นคำว่าห้องใต้หลังคาเพราะว่าฝรั่งอ่ะสมมติมีลูกเพิ่มมีอะไรเงี้ยอยากจะขยายห้องแต่ไม่มีที่แล้วดิทำไงอ่ะเขาก็เอาหลังคามาทำเป็นห้องใช่แต่การที่เราเอาห้องใต้หลังคามาทำเป็นพื้นที่ใช้สอยเพิ่มอันนี้ก็เป็นการลอฟเพราะฉะนั้นคือหลักๆของการทำลอฟมันก็คือการที่แบบว่าเป็นห้องใหญ่ๆก็ไม่มีฝ้าอันนี้ดีกว่าลอฟมันแบ่งเป็นหลายคำมากเลยยกตัวอย่าง industrial loft แปลว่าอะไร industrial คือโรงงาน industrial คืออุตสาหกรรมเพราะฉะนั้น industrial loft คือการแต่งแบบแนวอุตสาหกรรมท่อเทออะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นท่อน้ำสายไฟโคมไฟต่างๆอ่ะเราจะไม่ปิดห้างตามห้างใช่ถามว่าทำไมเขาถึงไม่ปิดตามห้างทำไมมันแพงคุณจะไปทำฝ้ายลงจอดรถทำไมอ่ะอย่างนี้ที่จอดรถตามห้างก็ลอฟไปดิที่จอดรถตามห้างลอฟหมดทุกที่เลยลอฟแท้มากฝรั่งเขาไม่พูดกันลอฟแท้ลอฟเทียมเขาจะใช้คำว่า hard loft กับ soft loft ยกตัวอย่างร้านอาหารเนี้ยนะครับแต่ก็ไม่สงสัยเลยเรามานั่งกินร้านนี้ทำไมนั่นน่ะสิเพราะร้านนี้แต่งแบบ hard loft เพราะว่าที่นี่เคยเป็นโรงงานมาก่อนถูกต้องคานเคินอะไรเก่าๆนี่คือใช้ของเดิมเกือบหมดเลยแล้วกำแพงเนี่ยก็เห็นว่ามันเป็นอิฐแดงอันเดิมแล้วก็เป็นปูนเปื่อยที่เป็นปูนจริงๆเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเรียกว่า hard loft soft loft คืออะไรครับ soft loft คือการที่เราสร้างขึ้นมาใหม่แต่ให้เรียนแบบสไตล์ loft แต่ loft นิดนึงพออย่างเช่นสมมติว่าเราสร้างอพาร์ตเมนต์ขึ้นมาใหม่ๆเลยอย่างเงี้ยเราอยากทำ loft แต่ว่าไม่อยากโชว์ท่อทั้งหมดโชว์แค่นิดนึงได้ไหมคือโชว์หน่อยๆให้พอดิบแต่ไม่ดิบเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยในคอนโดต่างๆที่เขาแต่งสไตล์ loft อ่ะ100เป็น soft loft ทั้งหมดมันไม่เคยเป็นโรงงานมันไม่ทำเป็น hard loft ได้อันนี้คือขนมจีนน้ำยาหนังไก่ครับของร้านนี้ถ้าถามว่าถ้าเกิดต้องมานอนในห้องนอนที่แต่งสไตล์นี้จริงๆเนี่ยดิบๆแบบกำแพงไม่ฉาบท่อเปื่อยฝุ่นมันก็จะไปเกาะตามอิฐตามอะไรนอนได้จริงๆไหมยิ่งด้วยความที่ว่าลอฟเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่เพดานสูงใช่ไหมเพราะมันไม่มีฝ้ามันทำให้เปลืองแอร์เนี่ยสังเกตที่นี่แล้วกันดูแอร์แบบ5ตัวแล้วนะครับเนี่ยเลขยันที่สำคัญของการเป็นลอฟนะครับที่หลายๆคนเห็นว่าที่กว้างๆอ่ะเพราะว่าการที่จะเป็นลอฟได้ก็คือห้ามกั้นห้องห้ามมีฝ้าปูนเปื่อยห้ามกั้นห้องมันก็แอบกั้นห้องนะกั้นให้เหมือนไม่กั้นอะไรอย่างงี้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นลอฟจริงๆอ่ะจะมีห้องแค่ห้องเดียวคือห้องน้ำที่เหลือจะเป็นกว้างหมดเลยทุกอย่างเห็นกันหมดเลยฉันนอนเตียงนี้เธอนอนอีกเตียงนึงเพราะฉะนั้นคำว่าลอฟกับความสร้างบ้านไม่เสร็จมันใกล้กันมากต้องขอบคุณร้านอาหาร The Never Ending Summer นะครับที่เอื้อมหน่วยสถานที่ให้เรามาถ่ายทำลอฟแบบสวยๆแบบนี้นะครับตอนนี้เราก็รู้นะครับว่าสไตล์ลอฟต่างๆมันเป็นยังไงบ้างมันจะเป็นฮาร์ดลอฟซอฟต์ลอฟอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ได้รู้ว่าไอ้ฮาร์ดลอฟเนี่ยถ้าคนไทยอยู่จริงอ่ะผมว่าอาจจะไม่เหมาะเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะพาทุกคนมาดูโครงการหนึ่งนะครับเป็นโครงการวีเว่เดี๋ยวจะให้ไปดูโครงการนี้เลยว่าทำไมผมถึงคิดว่าแบบเนี้ยมันจะเหมาะกับคนไทยยุคใหม่มากกว่าสวัสดีครับครับวีเว่จะรับครับขออนุญาตครับไม่ทราบว่าท่านจะไปติดต่อที่ไหนครับติดต่อสำนักงานขายครับขออนุญาตแลกบัตรครับทะเบียนเสือสาราโตโยต้าสีขาวติดต่อสำนักงานครับขอบคุณครับตาด้วยนะครับเป็นไงสวัสดีครับโอ้เป็นยาไหมโอ้ไปแล้วโมไปแล้วดูทันไหมโอ้มาแล้วนี่ไงดูท่าเขาผมไม่เคยรู้สึกว่าผมขับเครื่องบินมาก่อนอ่ะการนี้ไม่เหมือนใครจริงเพราะว่าแค่ถนนก็เหมือนกันแล้วนะทำไมอ่ะอันนี้เป็นถนนอัสฟัลต์นะครับอัสฟัลต์ใช่แปลเป็นไทยว่ายังมาช่อยสังเกตได้ว่าขนาดถนนเล็กนะแต่เรารู้สึกมันใหญ่มากทำไมอ่ะเพราะว่าเสาไฟฟ้ามันหายไปนึกว่ารถไอติมหายไปรถปลาหมึกก็ไม่มีไปดูกันข้างในดีกว่าครับว่าเขาจะตกแต่งประมาณไหนเพราะที่นี่มันคือ Gary House ครับยังไงครับ Gary House เนี่ยถึงข้างในโครงสร้างจะคล้ายคลึงกันแต่ข้างนอกของแต่หลังจะไม่ซ้ำกันเลยโอ้โหเปิดประตูเข้ามาแล้วก็จะเจอกับที่จอดรถ3คันดูให้ดีกว่าได้ไปเข้ากันเลยเดี๋ยวนี่ประตูเหรอเนี่ยจริงๆแล้วเอาไม่ใช่คือเป็นห้องเก็บของวันนี้เราจะพูดบ่อยมากว่าแฮชแท็กชีวิตที่ไม่ซ้ำใครโอ้โหนี่คือห้องหลักของบ้านเพดานสูง 2.9 เมตรหลายๆคนจะรู้สึกว่าจริงๆเพดานสูงมันต้องสูงมาก
4 เมตร 5 เมตรถึงจะเป็นลอฟใช่มันควรจะเป็นอย่างนั้นแต่ด้วยความที่นี่คือ this is Thailand เว้ยเพดาน 4-5 เมตรอะเปิดแอร์ไม่ไหวหรอกตรงนี้มันเป็นโซนหน้าบ้านก็จริงนะแต่ถ้าเกิดเราใช้ชีวิตที่ไม่ซ้ำใครเราจะเอาตู้มาเก็บของเพิ่มอีกก็ได้หรือทำเป็นเบาะให้คนนั่งอีก5 คนก็ได้คือมันแล้วแต่เราเลยดูอย่างโคมไฟนี้อันนี้จะได้ฟีลของ industrial loft เวลาเราไปตามโรงงานอ่ะเราจะเห็นแบบว่าท่อต่างๆสายไฟเลยระยางไม่มีการเก็บให้มันเรียบร้อยเพราะฉะนั้นดิบๆแบบบางทีมันก็สวยดี แต่นี่เป็นดีไซน์อย่างหนึ่งนะ อันนี้เป็นดีไซน์ถามว่าของจริงในโรงงานมีใครทำแบบนี้มาใช้ไหมไม่มีหรอก บ้านทุกหลังเนี่ยเวลาเราแต่งเราต้องมีคอนเซ็ปต์ในใจก่อนเว้ยหลังเนี้ยเขามีคอนเซ็ปต์ว่าเป็นบ้านของนักดนตรีเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเขาเป็นนักเป่าแซก ครับเป่าแซก ใช่ด้วยความที่เป็นนักดนตรีเขาก็ต้องมีที่ฟังเพลงตรงนี้เป็นโซนหลังบ้าน หลังบ้าน นี่ครับอันนี้ล็อบชัวร์ๆในโรงงานอ่ะท่ออ่ะเขาจะเดินเพื่อส่งน้ำจริงๆใช่ไหม ใช่ แต่อันเนี้ยมันมีน้ำที่ไหนล่ะมันทำเท่ๆไงคุณจะมา outdoor dinner ตรงนี้ก็ได้นะ โอ้ยนี่บ้านหรือเขากดมันเยอะจังเลยเนี่ย ปกติโดยเฉพาะสตูดิโอเราเนี่ยที่วางกับข้าวก็ไม่ค่อยพอใช่ไหม ไม่พอเฮ้อ นี่ตรงนี้เขาก็ทำมาเป็นอีกโซนหนึ่งวัตถุดิบอาหารทุกอย่างบ้านหลังนี้เขาชอบกินทำอาหารจริงๆแล้วตรงเนี้ยมันแล้วแต่ว่าบ้านไหนอ่ะชอบทำอะไรก็ไปประโยชน์เองแล้วกันพอขึ้นมาจากบันไดนะพื้นที่ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนมินิห้องอ่ะสมมติว่าบางคนอาจจะชอบอ่านหนังสือก็ทำเป็นห้องหนังสือใช่ไหมแต่อย่างที่บอกอ่ะบุคคลท่านเนี้ย เขาชอบ เป็นนั เป่าก แซ เป่าก แซก อ๋อนี่คือแซกที่เขาเป่า แล้วก็หูฟังรุ่นแพงของเขาอะไรเงี้ยเขาก็ตั้งโชว์ไว้เห็นไหมคือแล้วเราจะทำอะไรกับพื้นที่เนี้ยอธิบายก่อนว่าขึ้นมาเราเจอกับ3 ห้องด้วยกันนะครับมาห้องซ้ายก่อนเลยนี่กำแพงคืออย่างที่บอกเรียนแบบปูนเปื่อยเพราะฉะนั้นนี้ยังมีความลอฟ โอ้บ้านต้องมีไอ้นี่เหรอ เดี๋ยวคอฟฟี่ที อ๋อที่เป็นสจ๊วตบนเครื่องบิน เมื่อกี้ห้องลูกคนเล็กเหรอ ใช่ จริงๆไม่จำเป็นก็แล้วแต่ถ้าเกิดไม่มีลูกก็ห้องนั้นเป็นห้องแบบ entertainment อันนี้คือห้องลูกจริงๆแล้วกันลูกคนกลางคนนี้ดูท่าทางเขาจะชอบในเรื่องของ จิตรกร เป็นนักวาด ตู้เสื้อผ้าในรอบไหม มันน่าจะได้ของมินิมอลมากกว่าแต่ว่าอันนึงที่อาจจะได้ในความล็อกมาคือแบบว่ามันเห็นเป็นเหล็กเปื่อยๆแต่อันนึงที่ล็อกแน่ๆหันไปดูข้างหลังนี่อย่างเงี้ย อ๋อท่อ อย่างที่บอกไงอันนี้เป็นสไตล์ล็อกคือถ้าเกิดเป็นชีวิตคนปกติคงไม่มีใครมาต่อท่อแบบนี้ใช่ไหม นั่นเป็นชีวิตคนธรรมดา เนี่ยชีวิตไม่ซ้ำใคร ไอ้แหละ โอเคครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ master bedroom แล้วหรือว่าห้องนอนหลักของชั้นนี้ โอ้ใหญ่จริงรอบไหมรอบไหม ตะแกรงอย่างเงี้ยอันนี้จะรู้สึกล็อกเพราะว่ามันแบบมันเหมือนอยู่ในโรงงานแบบดิบ โอ้ดูกระจกนี่รอบแน่นอน ๆกระจกนี้ไม่ได้ล็อกอันนี้ได้ความสตรีมพัง คืออะไร สตรีมพังเนี่ยเป็นแนวที่แบบว่ากึ่งวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยเป็นทองเหลืองเป็นหนังเป็นเหล็กอะไรเงี้ยอันนี้คือเรียกว่าสไตล์สตรีมพังนึกว่าหน้าต่างใช่ไหม ออกระเบียงเหรอ ห้องนี้มีระเบียงส่วนตัวตรงเนี้ยแล้วแต่เลยว่าท่านมาสเตอร์เบดเนี่ยจะทำอะไรกับพื้นที่ตรงนี้ก็ได้ท่านนี้เขาก็ทำเป็นที่ดื่มไวน์หรือจะเป็นที่เขียนหนังสือวาดภาพเรื่องดนตรีแล้วแต่เลยสงสัยกันไหมครับว่าห้องน้ำห้องนี้อยู่ไหน ฮะเดี๋ยว คือห้องน้ำห้องนี้เขาอินสปายมาจากเวลาเราไปพวกแบบว่าโรงแรมหรูๆอย่างเงี้ย อ่ามั มันต้องมีความเซ็กซี่นิดนึง อันนี้สมมติอาบน้ำจริงเลย น้ำจริง เห็นดิ ชัดเลยป่ะ ชัดดิ ห้องน้ำมาสเตอร์เบดไม่เหมือนห้องน้ำของทุกห้องในบ้านนี้เลย มันไม่ซ้ำใครอีกแล้วเหรอ มันไม่เคยซ้ำใครแล้วนี่วิเวกถ้าออกมาดูนะฮะ เดี๋ยว คือระเบียงเนี่ยใหญ่พอสมควรนะตรงเนี้ยอันนี้เขาแต่งมาสวยเฉยๆแต่ในชีวิตจริง ถ้าเกิดเราอยากจะเอามาใช้งานเราก็อาจจะทำเป็นแบบที่แล้วแต่เราเลยแต่นี่คือเขาแต่งให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆโอเคเราก็จบกันกับบ้านหลังแรกละ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้อยู่บ้านหลังเนี้ยคือมันหรูมัน คิดว่าบ้านหลังอย่างเงี้ยราคาเท่าไหร่ 12 ล้าน ที่เนี่ยเริ่มต้น10 ล้านบาทกับตังค์10 ล้านบาทเข้ามาคุยกับเซลล์ได้เลยว่า10 ล้านเนี่ยฉันจะได้อะไรบ้างอะไรยังไงที่เทลไปคุยเอาเอง บอกเลยคลิปนี้เราไม่ได้ขาย และเฮาขาย เดี๋ยวเราเข้าไปดูอีกหลังนึงดีกว่า หลังเนี้ยจะมีความพิเศษแตกต่างกับหลังแรกไงบ้าง เราจะไม่พูดถึงการตกแต่งมากนะครับ แต่เราจะพูดถึงโซนหลักๆของมันที่มันจะแตกต่างกันดีกว่า เฮ้ยอันนี่ห้องครัวมีกระจก ถูกต้องอย่างเช่นตรงนี้ เราสามารถทำอาหารหนักๆได้เลยตรงนี้ หนักๆคือ ผัดบุ้งไฟแดง ขาหม้อไฟเพราะมีกระจกเหมือนคนบ้าเลย ทำได้เลยกลิ่นไม่ออกแน่นอนมีดูดอากาศไปข้างนอก แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านหลังเมื่อกี้ด้วยความที่มันแบบแนวล็อกมากๆ เป็นเปิดกว้าง เขาเอากระจกเขาเอาอะไรออกเนี่ยใช้คำว่าแล้วแต่คนชอบดีกว่าเดี๋ยวเราโชว์จุดพิเศษของบ้านนี้ดีกว่านะครับคือหลังบ้านรู้ไหมว่าทำไม
มพื้นที่มันถึงใหญ่นะ ทำไมครับ เห็นไหมข้างหลังคืออะไร เอานี่หลังนึงแล้วนี่ ใช่ มันคือการที่แบบเราแบ่งพื้นที่ข้างหลังบ้านมาไง ปกติมันเป็นกำแพงใช่ไหมเราไม่แบ่งกัน ใช่ แต่อันนี้เราแบ่งใช้ร่วมกันทางวิเวกเขามีคำนะครับอันนี้เรียกว่า recreational backyard คือการทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ขึ้นมา ซึ่งไม่ได้เงิน เหมือนกับงานอดิเรกเนี้ยทำเพื่อความสุขสันต์อันเนี้ยเขาทำให้ดู2หลังถูกไหม ครับ แต่ความเป็นจริงอ่ะไม่จำเป็นต้องแค่2หลังนะถ้าสมมติว่าเราครอบครัว รวยจัด ใหญ่มากนี่คุณจะซื้อ4หลัง แล้วก็ทำเป็นแบบสนามบอลอันใหญ่ข้างหลังบ้านส่วนตัวไว้ใช้กันแค่4หลังก็ได้โอเคครับตอนนี้เราก็ดูรอบบ้านนี้ไปพอสมควรแล้วมันก็ต่างกับบ้านหลังแรกแหละตัวโครงบ้านเหมือนเดิมมันต่างแค่การตกแต่ง ซึ่งการตกแต่งอ่ะมันไม่มีทางที่แต่ละบ้านจะเหมือนกันอยู่แล้ว คือบ้านหลังเมื่อกี้หรือหลังเนี้ยซื้อมาไม่ใช่เป็นแบบนั้นนะ ไม่ใช่ซื้อมานี่เขาจะเปล่าๆให้รสนิยมของแต่ละคนไปตกแต่งเองชีวิตไม่ซ้ำใคร เราไปดูพวกส่วนกลางที่แบบว่าเขามีฟ a ซิลิตี้อะไรบ้างนะครับ นี่เลยนี่พูลปาร์ตี้ถ้าอยากจะจัดปาร์ตี้อะไรเนี้ยคือเขาบอกอนุญาตจัดให้เต็มที่เลย หลังจากที่เป็นสระว่ายน้ำแล้วตัวนี้คือโซนคลับเฮาส์เป็นเหมือนปาร์ตี้โซนอะนะที่ทุกคนสามารถมาใช้สอยได้โดยการจองล่วงหน้าพื้นที่ตรงเนี้ยเราสามารถเรียกเพื่อนมา10-20 คนได้สบายเลยมันไม่ได้มีแค่โซฟาอะไรให้นั่งนะครับดูนี่ข้างในนี่อุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นชามไหกระมังหม้อนะครับประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปดูฟุตเทจสวยๆของแถวนี้กันเลยดีกว่าไป ก็จบแล้วนะครับกับคลิปวันนี้นะครับได้ความรู้เรื่องลอฟอะไรไปบ้างแต่กล้อง แน่นมาก จริงๆ คนดูคลิปเนี้ยแค่รู้ว่าซอฟต์ลอฟกับฮาร์ดลอฟต่างกันไง แค่นี้ก็เจ๋งมากเลยนะ จริงๆแล้วคนไทยอ่ะอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบแนวลอฟขนาดนั้นเขาอาจจะชอบแค่แนวมินิมอลหรือเปล่า หรือว่าใครมีการตีความคำว่าลอฟที่แตกต่างกับผมยังไงอ่ะเรามาลองคอมเมนต์คุยกันได้ด้านล่างตอนนี้เลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นยังไงกันแน่นะแล้วคุณชอบมันจริงแล้วคุณอยู่กับมันได้จริงหรือเปล่าแล้วมาเดิมนะครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับขอบคุณเลยที่กดแชร์ like subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปครับแล้วเจอกันเย้ตอนนี้คลิปจบแล้วครับอย่าลืมกด subscribe สำหรับใครที่กดแล้วอยากจะขอบคุณจากหัวใจคลิปมาทุกวันศุกร์ของจุของจริงถ้าอยากดูก่อนใครผมแนะนำให้กดกระดิ่งนะ